ดิพ่อมึงคนไหนพ่อสวัสดีครับวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันวันนี้ผมจะไปปราสาทหินพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์แม่เดี๋ยวนี้ไออูไก่จะตายแล้วแม่จะตายค่ะแล้วก็มีพ่อมันอยู่ในเกมด้วยและนี่ก็คือแบดบอยทีวีนี่คือหน้าต่างแบดบอยครับไก่กี่ตัวเจียวและตอนนี้เราอยู่ในรถเมล์โคตรจะสะอาด